สำนักข่าวอัลจาซีรารายงานโดยอ้างถึงข้อมูลจากโฆษกของกลุ่มฮามาสที่ระบุว่านายอิสมาอิล ฮานิเยผู้นำกลุ่มฮามาสได้ต่อสายคุยกับชีคโมฮัมเหม็ด บิล อับดุลเราะห์มาน อัล ธานีนายกรัฐมนตรีกาตาร์และนายอับบาส คาเมลรัฐมนตรีข่าวกรองของอียิปต์ซึ่งฮานิเยได้บอกให้พวกเขาทราบถึงการอนุมัติข้อเสนอของกลุ่มฮามาสเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงและต่อมากลุ่มฮามาสก็ได้ออกมาแจกแจงว่าเป็นการสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิง3ระยะดังนี้ระยะที่1คือระยะเวลาหยุดยิง42วันตามด้วยกลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอล33คนแลกกับการที่อิสราเอลปล่อยชาวปาเลสไตน์ออกจากคุกของอิสราเอลจากนั้นให้อิสราเอลถอนทหารบางส่วนออกจากฉนวนกาซาและอนุญาตให้ชาวปาเลสไตน์เคลื่อนตัวจากทางใต้สู่ฉนวนกาซาได้อย่างอิสระระยะที่2คือช่วงเวลาอีก42วันต่อมาให้มีข้อตกลงเพื่อฟื้นฟูความสงบที่ยั่งยืนให้กับฉนวนกาซาโดยกลุ่มฮามาสและอิสราเอลจะตกลงการเกี่ยวกับการหยุดยิงถาวรและการถอนทหารอิสราเอลส่วนใหญ่ออกจากฉนวนกาซาโดยสมบูรณ์ขณะที่ฮามาสก็ปล่อยตัวทหารกองหนุนอิสราเอลและทหารบางส่วนเป็นการตอบแทนจากการที่อิสราเอลปล่อยชาวปาเลสไตน์ออกจากคุกส่วนระยะที่3นั่นก็คือการเสร็จสิ้นการแลกเปลี่ยนและการเริ่มดำเนินการฟื้นฟูตามแผนงานที่กาตาร์อียิปต์และสหประชาชาติดูแลไปจนถึงการยุติปิดล้อมฉนวนกาซาโดยสมบูรณ์สำนักนายกรัฐมนตรียังระบุต่อว่าคณะรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลตัดสินใจอย่างเป็นเอกฉันท์ที่จะผลักดันปฏิบัติการในเมืองราฟาต่อไปเพื่อใช้เป็นแรงกดดันทางทหารต่อกลุ่มฮามาสโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความคืบหน้าในการปลดปล่อยตัวประกันและเป้าหมายอื่นๆในการทำสงครามขณะที่นายไอมาน ซาฟาดีรัฐมนตรีต่างประเทศจอร์แดนได้โพสต์ข้อความผ่าน X ว่าเนทันยาฮูกำลังทำข้อตกลงหยุดยิงตกอยู่ในความเสี่ยงด้วยการทิ้งระเบิดใส่เมืองราฟาทางนี้กระทรวงการต่างประเทศกาตาร์ก็เตรียมส่งผู้แทนไปยังกรุงไคโรในวันนี้เพื่อเริ่มต้นการเจรจาระหว่างอิสราเอลกับฮามาสอีกครั้งขณะเดียวกันแมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่าทางการสหรัฐจะหารือเกี่ยวกับการตอบรับของกลุ่มฮามาสกับพันธมิตรในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าและข้อตกลงดังกล่าวจะบรรลุผลสำเร็จแน่นอนส่วนสถานการณ์เมืองราฟาล่าสุดอิสราเอลยังคงถล่มทางอากาศในราฟาวานนี้แม้ฮามาสตอบรับข้อเสนอหยุดยิงโดยตอบรับเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่กองทัพอิสราเอลเพิ่งออกคำสั่งอพยพชาวปาเลสไตน์100,000 คนออกจากราฟาเนื่องจากอิสราเอลจะปฏิบัติการทางทหารอย่างจำกัดในราฟาซึ่งมีชาวปาเลสไตน์อาศัยอยู่ในขณะนี้ 1.5 ล้านคนสำนักข่าววาฟารายงานมีผู้เสียชีวิต8คนในราฟาจากการโจมตีของอิสราเอลดังกล่าวส่วนชาวเมืองราฟาเริ่มอพยพทิ้งเมืองโดยอพยพออกจากฝั่งตะวันออกของเมืองแล้วหลายพันคนก่อนหน้าที่อิสราเอลจะถล่มฝั่งตะวันออกของเมืองนับเป็นการอพยพหนีสงครามของชาวกาซาเป็นรอบที่4นับตั้งแต่เกิดสงครามฉนวนกาซาระหว่างอิสราเอลกับฮามาสทั้งนี้การสงบศึกใดๆก็ตามจะเกิดขึ้นจะถือเป็นการยุติการสู้รบครั้งแรกนับตั้งแต่การหยุดยิงนาน1 สัปดาห์ในเดือนพฤศจิกายนซึ่งในระหว่างนั้นกลุ่มฮามาสได้ปล่อยตัวประกันประมาณครึ่งหนึ่งก่อนหน้านี้กองกำลังป้องกันตนเองของอิสราเอลหรือ IDF ก็ได้ประกาศเมื่อวันเสาร์ว่านายไอมาน ซาราบผู้บัญชาการอาวุโสของกลุ่มจิฮาดอิสลามราฟาถูกสังหารจากการโจมตีทางอากาศที่เมืองราฟาทางตอนใต้สุดของกาซาซึ่งผู้รายงานว่า IDF ระบุในแถลงการว่าไอมาน ซาราบเป็นผู้สั่งการกองกำลังจิฮาดอิสลามระดับแนวหน้าของกลุ่มจิฮาดอิสลามระหว่างการบุกโจมตีเมืองซูฟาในเขตคิบบุตและฐานทัพทหารซูฟาซึ่งอยู่บริเวณพรมแดนฉนวนกาซาเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมถ้อยแถลงระบุว่านายซารับได้สั่งการและควบคุมการโจมตีหลายครั้งโดยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาได้นำกลุ่มจิฮาดอิสลามเตรียมการสู้รบในดินแดนทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเพื่อต่อสู้กับกองทัพอิสลามมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ